สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่กันที่อีกแล้วเป็นอะไรที่มากันบ่อยมากเลยนะแต่ว่าครั้งนี้นะคะเขาเปิดโซนใหม่ด้วยซึ่งตัวแนทกับเด็กๆเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นโซนอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าซื้อตั๋วเข้าเรียบร้อยแล้วของผู้ใหญ่120 บาทของเด็ก60 บาทไปกันเลยหลังจากที่เข้าประตูมานะคะยังไม่ทันจะไปเจอสัตว์อะไรเลยนะมาเจอร้านกาแฟเปิดใหม่ก่อนเขาชื่อว่า Monster Cafe บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยใครมาอย่าลืมแวะมานั่งกันนะคะก็เหมือนเดิมนะคะจากที่คลิปก่อนๆเนาะที่บอกไปว่าเข้ามาเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมหลายอย่างก็คือพอเข้ามาเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรเราก็ซื้อแล้วก็จะได้เจ้าตัวอย่างนี้เนาะคือราคาก็จะอยู่ที่ประมาณอย่างละ20 บาทนะไปถ่ายรูปกับนกกันมาคุณมากับป้าเดี๋ยวคุณจะทำเองมาแล้วโอ้ยมาตกใจเสียงโอ้ยกินเลยนะมายังเรียบร้อยเลยเบ๋เลย
ที่เขาเพิ่งเปิดแล้ว จากครั้งก่อนๆนะก็คือจะไม่มีตรงนี้เนาะแต่ที่สำคัญไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะเขามีชั้นบนด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันและโซนใหม่นะคะที่แนทบอกว่าอยู่ชั้นบนนี่นะก็คือเป็นโซนของสัตว์ปีกสิ้นภารกิจ Monster Aquarium นะกับการที่มาดูเปิดโซนใหม่ว้ายมีน้องอยู่บนนี้ด้วย ใครสนใจที่จะมาดูสัตว์แปลกนะคะที่ Monster Aquarium สามารถมาได้ทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นวันนี้ไปแล้วเด็กๆบ๊ายบาย